มาอยู่ที่นี่หลายวันมาปฏิบัติธรรม2-3 วันแล้วเนี่ยวันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่4เหรอไม่ใช่วันที่7เหรอวันที่7นะคิดว่าน่าจะเข้าใจอะไรขึ้นมามั่งมีคนที่ไม่เข้าใจอะไรเลยนี่มีไหมยังไม่รู้เรื่องอะไรสงสัยนั่นสงสัยนี่คือมันจัดการกับความคิดยังไม่ได้จิตมันยังดื้อว่าผมไม่เข้าใจดิฉันไม่เข้าใจแต่มันไม่เหมือนอันนั้นอันนี้เป็นอย่างนี้นี่สงสัยอะไรประมาณเนี้ยอยากถามตอนนี้ก็ได้หรือมาถามหลังไมค์ก็ได้นะถ้างั้นมันช้าเวลาเราปฏิบัติธรรมมันก็ไม่ค่อยก้าวหน้าทำอย่างนี้มันถูกเหมือนเขาไหมทำอย่างโน้นไหมที่นี่ก็พยายามจัดสรรให้ว่าพระครูบาอาจารย์ท่านก็พยายามชี้แจงเรื่องปฏิบัติเราก็เข้าใจนะมีตัวอย่างบ้างคนที่ทำได้พระพูดให้ฟังบ้างแล้วก็นึกบรรยากาศความเป็นพระ ใครคิดว่าจะเป็นพระก็ลำบากหน่อยลำบากตรงไหนลำบากตรงที่มันไม่ทำอะไรได้เหมือนฆราวาสญาติโยมแต่มันเป็นการรัดเข็มขัดตัวเองทีนี้มีโยมบางทีต้องเป็นศีล227เท่านั้นเลยจึงจะพูดได้ทำได้จึงจะสามารถเห็นอันนี้ได้นี่ก็ให้มีอย่างฆราวาสญาติโยมมาพูดบ้างคนที่ปฏิบัติทำนานๆหลายคอร์สพูดให้ฟังบางทีก็คอร์สเดียวอย่างเนี้ยแล้วมันเป็นยังไงมันเหมือนกับว่ามันอยู่ในวิสัยนะมันไม่เกินถ้าพูดถึงว่านิพพานในแต่ก่อนมันเหมือนมันไกลตัวเกินเอื้อมอย่างเงี้ยไม่น่าจะเป็นไปได้แต่พอเราฟังคนนั้นบ้างฟังคนนี้บ้างที่เขาทำจริงทำจังมันก็เป็นไปได้แล้วมันก็น่าทำเพราะไม่ทำก็มันไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าเราเกิดมาก็ไม่รู้จะเอาอะไรมันไม่มีอะไรให้เราจะหลงไปนานสักแค่ไหนก็ไม่รู้นะหลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่รู้นะเนาะอันนี้มาปฏิบัติธรรมมีปิติมีสมาธิเฉยๆนี่ถ้าตามหลักการยังไม่ใช่เป็นวิปัสสนาญาณนะเห็นนามรูปนี่เห็นความคิดความปรุงแต่งก็ยังไม่เป็นวิปัสสนาได้ตัวรู้ก็ยังไม่นับโน่นนะความอยากพ้นไปจากทุกข์นู่นน่ะเห็นทุกข์แล้วอยากพ้นไปจากทุกข์ท่านอุปมาเหมือนกับว่าเราเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏเนี่ยเหมือนเราจมอยู่ในเราอยู่ในกามมาพบรูปประพบรูปประพบนึกออกนะกามก็คือจมอยู่ในอารมณ์กามรูปประพบก็คืออยู่ในอารมณ์ที่เราเป็นอะไรปัจจุบันเนี่ยเราเป็นอะไรก็ติดฐานะที่เราเป็นอยู่เดี๋ยวนี้นั่นนะเขาเรียกว่ารูปประพบเราถูกสมมุติให้เป็นอะไรนะแม้กระทั่งร่างกายสังขารเราเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเท่าเป็นแก่เราก็อยากเป็นภาวะนี่เขาเรียกว่ารูปประพบเราติดรูปประพบเป็นเนี่ยรูปประพบพบที่ไม่ใช่รูปอันนี้เขาจะหมายถึงพวกที่ทำสมาธิที่เข้มแล้วพวกที่ติดอยู่ในความว่างไม่มีอะไรนะไม่มีง่วงไม่มีเงาไม่มีโน่นไม่มีนี่นะแต่มันติดอยู่ในความว่างติดในความสงบติดในความสบายติดในความสุขนะอันเกิดแต่สมาธิพวกเนี้ยเขาเรียกว่าอารูปประพบอรูปประภูมิภพภูมินี่คือที่อยู่ของใจของจิตเราเองนี่แหละที่เรามีความรู้สึกว่าการที่มันเข้าไปอยู่ในเนี่ยเวลามีสติเข้มแข็งดีๆเนี่ยเราจะเห็นจิตเราว่า
มันว่างก็จะรู้จักแต่ภาวะที่ใดที่มันเข้าไปในอารมณ์มันเนี้ยมันจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะมันเข้าไปอยู่ในความคิดเนี่ยมันน่ากลัวมันน่าขยะแขยงเราไม่อยากไปเกิดในภพภูมิพวกนี้เนี่ยจิตเนี่ยถ้าทำไม่ให้มันเกิดก็คือไม่เข้าไปอยู่ในภพภูมิทั้งสามเนี่ยเมื่อก่อนเราเข้าไปทุกอารมณ์จะเป็นนั่นเป็นนี่เทนี้แล้วก็จะไปทำงานนั้นจะไปเว้นนั้นโน่นอันนี้หลายๆคนนะจะสับสนปฏิบัติทำไปสักระยะหนึ่งรู้สึกว่ามันยังไงอ่ะไม่อยากทำการทำงานแล้วกูเป็นคนหลงเหลงเลยที่นี่เดี๋ยวงานน่ะทำน้อยหนึ่งกูก็ลาออกน้ำนี่ก็ไม่อยากทำมันเบื่อเบื่อในรู้สึกว่ามันไม่ใช่การงานดีขึ้นพวกการงานดีขึ้นก็ดีแบบนึงนะดีแบบตัณหาแต่พวกปฏิบัติธรรมเห็นทุกข์แล้วกันการงานไม่ดีขึ้นนี่ก็แสดงว่าธรรมะเริ่มดีแล้วนะการงานไม่ดีขึ้นมันเริ่มรู้สึกว่าเคว้งคว้างในความเคว้งคว้างเนี่ยเราต้องถามเขาจริงๆเนี่ยคือในจิตเขามันไม่ได้เห็นความสำคัญการมีลาภยศสรรเสริญมีภพมีภูมิที่ต้องไปฝังตัวเองอยู่ในอารมณ์พวกเนี้ยมันเป็นสักแต่ว่าถ้าเป็นงานก็งานชอบทำงานเพื่อคนดับทุกข์เนี่ยพอไหวแต่งานเพื่อแลกเงินอย่างเงี้ยแล้วมีราคะโทสะอยู่ในตัวเพื่อแลกกันเนี่ยมันไม่เอาละมันจะเริ่มถอยอ่ะแต่บางคดีมันก็เกิดการสับสนนะจะเอายังไงดีในชีวิตกูเนี่ยอยากอยู่สบายก็มันสบายไม่ได้มันยังมีกิเลสนะถ้าจะไม่ทำงานทำการก็ไม่ได้จะทำการทำงานก็เบื่อหน่ายอย่างเงี้ยมันจะมีสองอารมณ์นะเด่นทำจนกระทั่งว่ามันเห็นจิตเนี่ยเห็นแบบคิดปุ๊บเห็นปุ๊บคิดปุ๊บเห็นปุ๊บนะดูเฉยๆแล้วรู้สึกมีความรู้สึกมันวันไหนก็เห็นมันเข้าไปในนี่เห็นมันเข้าไปนี่แล้วมันไปแอบซ่อนมันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาจากภพจากภูมิเนี่ยนะมันจะไปเกิดประเภทไหนล่ะนะเขาเรียกว่าอบายภูมิก็ย่อลงมาว่าอบายภูมิก็คือที่ไม่บายมันไม่บายอ่ะไม่บายคือมันไม่สบายไม่สบายเขาเรียกว่าอบายเนี่ยเป็นภาษาเดียวกันกับภาษาฝรั่งเลยนะถ้านั้นก็ได้บายละบายก็สบายไปทีนี้มันไม่บายอ่ะเข้าไปอยู่ในอบายภูมิมันนี่ก็คือตั้งแต่กามมาบจรภูมิลงมาตั้งแต่คำว่าเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยจิตเราจะเป็นอย่างนั้นเลยจะเห็นทันทีมันเข้าไปเดี๋ยวมันเป็นอันนี้ละเดี๋ยวเป็นอันนั้นละอารมณ์พวกนี้เขาเรียกอบายภูมิจิตมันเวียนว่ายอยู่นี่เราไม่อยากเป็นอีกฉันไม่อยากเป็นคนโกรธอีกฉันไม่อยากเป็นคนหงุดหงิดฉันไม่อยากติดอารมณ์ราคะเหมือนเดิมที่เคยเป็นเคยมาอีกอยากเลิกและอารมณ์แบบนี้ไม่อยากให้มันมีอย่างเงี้ยอยากหนีไปอยากให้พ้นอยากหลุดอย่างเนี้ยนี่มีความรู้สึกนะเขาเรียกว่าอบายภูมิออกได้ไหมเนี่ยคนเราจะเวียนว่ายอยู่แต่ในอบายภูมิหรือว่ากามมาวจรภูมิพวกเนี้ยถ้าพวกไหนที่ยังติดกามมันก็จะเวียนว่ายอยู่ในอบายภูมิเดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันลงขึ้นเดี๋ยวลงดีบ้างไม่ดีบ้างคือดีกว่าสัตว์เดรัจฉานนิดหนึ่งสัตว์มนุษย์เนี่ยดีกว่ายังไงดีกว่าคล้ายๆว่ามันคิดทุกข์เนาะมันยังไม่รู้จักไปหากินยาบ้างอะไรบ้างนะรู้จักว่ากูคิดมากนะกูยังเปลี่ยนอารมณ์เป็นแต่สัตว์เขาเปลี่ยนไม่เป็นเขาเปลี่ยนไม่เป็นเพียงแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะความถี่ในเส้นสมองหรือว่าความคิดความจำอะไรเวลาโกรธมันจะโกรธไม่นานถ้านานเขาเรียกว่าบ้าวัวบ้าควายบ้าตกมันอย่างเงี้ยเขาเรียกแต่คนบ้านี่เป็นแบบคนละแบบมันจะมีความรู้สึกว่ามันไม่อยากเป็นน่ะมันไม่อยากเข้าไปอยู่ในอารมณ์เนี้ยแค่เห็นมันขยับนิดหนึ่งเนี่ยมันก็ผิดปกติละเราจะเห็นว่าเมื่อก่อนศีลเนาะไม่ผิดศีล5 ข้อนี่ก็ใช้ได้ละแต่ศีลถ้าขยับเข้ามาในภาคปฏิบัติศีลปรมัตถ์คือเห็นจิตปกติไอ้ตัวปกติเนี่ยเขาเรียกว่าศีลแต่ปกติที่เป็นสภาวะที่ใจที่อยู่ข้างในโอ้ปกติเป็นแบบนี้เนาะเนี่ยคนกว่าจะรู้จักคำว่าปกติเนี่ยมันต้องได้สมาธิมากนะอยู่กับปัจจุบันเยอะๆเลยจูแต่ความปกติทีนี้เวลามันไม่ปกติมันแวบเข้าไปในเนี่ยมันจะไปเกิดอีกแล้วเนี่ยมันจะไปเกิดดังนั้นจุตูปาฏิญาณหนึ่งจุตูปาฏิญาณเห็นการภาวะนี้ถ้าเห็นอยู่บ่อยๆเห็นว่ามันลากไปแล้วมีสมาธิดีๆนี่เขาเรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณ
มันเข้าไปเป็นนั่นนี่เนี่ยคือมันเกิดการระลึกชาติได้โดยธรรมชาติระลึกชาติของขันห้าเราเนี่ยมันชอบไปที่นั่นที่นี่ที่นี่ก็จะดับมันก็ต้องมันสั้นเข้าจนกระทั่งว่ามันเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันจะมีบางวันเนี่ยที่เปิดปัญญาก็มาเห็นมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากกลัวอาการที่มันเข้าไปเนี่ยแล้วเราอยากไม่เข้าไปแล้วเราไม่อยากเกิดการเกิดมันเป็นคนมันทุกข์มากมันทุกข์จริงๆนะความทุกข์เนี่ยทุกข์จนกระทั่งรู้สึกว่าเหมือนจิตที่มันมีราคะโทสะโมหะมันเหมือนกับท่านอุปมาเหมือนเขียดเหมือนกบที่อยู่ในปากงูอย่างเงี้ยมันคาบไว้อย่างเงี้ยมันจะรู้สึกมันน่ากลัวมันเจ็บปวดแล้วมันมีความรู้สึกอยากพ้นนะญาณวิปัสสนาเนี่ยมันจะรุนแรงกว่านั้นนะคือมันอยากพ้นจากความคิดต้องปานนั้นเหมือนว่ามันถูกกดไว้ไม่ใช่รู้สึกมาก็ดับได้เล็กๆน้อยๆอันนี้สติอ่อนมันไม่ออกหรอกมันไม่รู้สึกว่ามันทุกข์มันไม่รู้สึกมันอยากออกจากทุกข์เลยจิตแบบเนี้ยมันจะรู้สึกว่ามันอึดอัดเหมือนมันถูกคาบไว้อย่างเงี้ยมันก็ดิ้นรนไอ้ภาวะที่ดิ้นรนอยากออกจากทุกข์อันเนี้ยพอเห็นทุกข์ด้วยภาวะอย่างนี้เขาเรียกว่ายถาภูตญาณจิตมันเห็นตามความเป็นจริงว่าทุกข์นี่มันเกิดแค่นี้นะมันเข้าไปในนี้นะมันไม่ใช่คนนั้นคนนี้หรือใครกระทบกระทั่งนะแต่ว่ามันเข้าไปในอารมณ์ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแล้วมันขยะแขยงมันน่ากลัวคนนี้จะสงบลงเองโดยธรรมชาติเลยนะเขาไม่มีวันที่จะสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรแบบนี้มันไม่มีหรอกธรรมะอยู่ทางโลกทางธรรมไม่ถ้าเห็นจริงๆนะนอกจากไม่เห็นนะไม่เห็นคือไปฝึกต่ออะไรประมาณนั้นได้ภาวะอันเนี้ยการที่อยากหลุดออกจากปากงูเนี่ยอยากออกจากภพจากชาติอันเนี้ยตรงนี้เขาเรียกว่าภาษาบ้านเขาเอิ้นว่าหม่นรู้จักหม่นไหมม่นอยากหม่นออกสิคู่บัวหม่นแปลว่าหยังฮะหม่นแปลว่าหยังบุแมนบุออกบืนตายว่าเถอะไหมบืนตายอยากออกมันก็เร่งความเพียรเนี่ยทีเนี้ยจิตนี่นะภาษาพระเขาเรียกมันมีญาณประเภทหนึ่งมีความรู้ว่าจิตตอนนี้มันกำลังจะหม่นออกว่าแต่บุออกยังไงเขาเรียกมุนจิตุกรรมยตาญาณมุ่นออกกันอันเดียวกันนะมันจะออกจากอันนี้ให้ได้อยากหลุดออกวิปัสสนาญาณเขานับเริ่มจากภาวะอันนี้ญาณที่นะเนี่ยเห็นทุกข์ตามความจริงมันจะออกจากอันนี้นั้นการเห็นไตรลักษณ์เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในรูปในนามอะไรมาเนี่ยยังไม่เป็นวิปัสสนาญาณนะแต่ว่ามันก็ดีขึ้นเรารู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างเข้าไปในความคิดบ้างอะไรบ้างดังนั้นคนมันเข้าไม่ถึงมันจะมีบวชมีศึกมีหนีมีอยู่มีอันนั้นอันนี้มันสารพัดเพราะมันเข้าไม่ถึงเขาจะเริ่มรู้จักทุกข์ในนี้เขาเรียกว่าทุกขะอริยสัจการรู้จักอริยสัจตัวแรกคือรู้อันนี้รู้จักอริยสัจแล้วนะนี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะที่มันจะเป็นอริยบุคคลเนี่ยมันจะรู้จักตัวนี้พอมันเกิดวิปัสสนาญาณพอมันหลุดออกไปได้การหลุดเนี่ยมันจะหลุดบางทีก็หลุดครั้งเดียวบางคนก็หลุด2 ครั้ง3 ครั้งบางคนหลุด4 ครั้งพอหลุดพวกออกไปแล้วไปสู่ความเป็นอริยบุคคลบางทีก็ขั้นใดขั้นหนึ่งนะบางทีก็หลุดไปเลยภาวะแบบนี้เขาเรียกว่ามันหลุดออกเนี่ยเขาเรียกว่าโคตรภูญาณญาณปัญญาที่สามารถสลัดหลุดความเป็นปุถุชนนะฉะนั้นพวกนี้จะจิตผ่องใสไม่ง่วงไม่เงาไม่เบื่อไม่นายไม่อะไรละมันออกมาได้แล้วทีนี้ก็จะเดินทางไปอีกทำวิปัสสนาญาณที่เขาบอกว่าอริยสัจสี่รู้แจ้งอริยสัจสี่สัจจญาณกิจจญาณกัตตญาณรู้แจ้งอริยสัจสี่ญาณ3ในอาการ12ของอริยสัจสี่ซึ่งยากอยู่นะภาษาพูดนะเนี่ยมันจะทำมันจะเห็นอีกนะ
มันจะสังเกตแต่ว่าภาษาปฏิบัติธรรมเราไม่มีอะไรมากก็คือเฝ้าดูไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆรู้อะไรเกิดขึ้นก็รู้ไปเรื่อยๆรู้เรื่อยๆตั้งมั่นอยู่กับตัวรู้นี้นะแต่ก่อนมันเห็นความเสื่อมความสิ้นไปความดับไปเมื่อก่อนเนี่ยเราดูการเกิดแล้วก็ดับการเกิดแล้วก็ดับของความคิดนะการเกิดการดับแต่ปฏิบัติธรรมพอมาถึงข้ามเห็นการเกิดการดับของความคิดได้เนี่ยแต่ก่อนพวกญาณ1 2 3 4 5 6เนี่ยเห็นเรื่องของกายเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายเริ่มเบื่อหน่ายแต่วันนี้มันจะมาเห็นเรื่องของขันธ์ 5โดยเฉพาะแล้วมันก็สลัดอันนี้ออกนะมันวางอันเนี้ยมันไม่เอาพอมันวางไอ้ตัวความรู้สึกว่ามันน่ากลัวน่าเอาหน้าเป็นเนี่ยตัวอนิจจังทุกขังอนัตตามันจะเริ่มหมดหน้าที่ทำงานเกี่ยวกับความสงสัยเรื่องรูปเรื่องร่างกายเรื่องสังขารเรื่องอะไรประมาณเนี่ยนะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องอะไรประมาณนั้นมันลาแล้วจิตเนี่ยมันก็จะไม่เหลือแต่เห็นภาวะอันนี้แหละแล้วมันต้องเห็นการเกิดดับที่แบบรุนแรงที่เขาเรียกว่าจุตูปาตญาณนะก่อนที่จะตัดสรู้เนี่ยคือเห็นเมื่อก่อนเห็นการเกิดดับต่อมานี่เห็นมันจะดูการดับอย่างเดียวดูแต่การดับอย่างเดียวขึ้นมามันดับอย่างเดียวมันดับอย่างเดียวเมื่อก่อนเห็นเกิดบ้างดับบ้างความคิดแต่วันนี้ที่เห็นมันดับอย่างเดียวทุกอย่างมีดับพอดับมากเข้ามาเข้าแล้วมันจะเป็นเรื่องที่เฮ้ยมันจะว่างมันเป็นของน่ากลัวมันก็จะหลุดออกมาเนี่ยดังนั้นถ้าเราไม่เฝ้าดูเราไปคุยกับคนนั้นไปคุยกับคนนี้ไปทำนั้นมันจะเห็นหรือมันไม่เห็นนะที่จริงญาณวิปัสสนาพุทธศาสนากระบวนการไปสู่การหลุดพ้นจากอุปทานขันธ์เราเนี่ยมันก็ไม่เกลื่อนบากกว่าแรงแต่ตั้งใจทำไหมหลวงตามีโปรแกรมจัดปฏิบัติธรรม40 วันเดือนกันยาพี่เนี่ยให้คนเข้าปฏิบัติธรรม40 วันกำลังจะตัดดอกโปรแกรมหนึ่งนะก็เลยแจ้งไงคือ7 วันแรกหรือ5 วันแรกอาจจะมีการสัมมนามีการเหมือนอบรมแบบเนี้ยเสร็จปุ๊บหลังจาก5 วันก็คือปล่อยก็ทำความเพียรกันเต็มที่สัก30 วันนะใครสมัครมาก็สมัครนะเตรียมลาการลางานมาได้เลยนะแต่ก็จะรับเฉพาะเท่าที่กุฏิมันมีพอแล้วหลังจากนั้นวันสุดท้ายของ40 วัน7 วันเนี่ยหรือ5 วันก็ได้จะเป็นการทวนอารมณ์กรรมฐานก็คือผู้ที่เก็บอารมณ์ก็ออกมาแล้วก็มีการทวนก็มาฟังเหมือนเป็นคอร์สสั้นๆสำหรับผู้ที่เข้ากรรมฐานแล้วนะซึ่งอาจจะรวมทั้งใครอยากมาปฏิบัติธรรมช่วงท้ายก็อาจจะได้นะมันมีคอร์สหนึ่งซึ่งหลวงตาอาจจะตัดออกหลังจาก40 วันแล้วจะมีงานอบรมนะอาจจะยกงานเนี่ยไปไว้ที่อื่นนั้นก็40 วันเต็มๆหลวงตาก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ขนาดเราทำ4 วัน5 วันมันยังดีขึ้นถ้าทำสัก40 วันมันจะเป็นยังไงบางทีบางคนว่าโอ้ยมันมีเวลาปานนั้นหรอกมาได้ไหมสัก5 วันสิสักอะไรเดือนหนึ่ง15 วันเนี่ย7 วันเนี่ยเอามาพระสงฆ์เขาเจ้าอยากมาเข้า7 วันสัตหะมาลุยก็ลุยเลยปฏิบัติธรรมเดี๋ยวก็กลับวัดเนี่ยเมื่อก่อนถ้ายังมีปริพจน์เราก็กลับไปลาแล้วก็มาปฏิบัติอีกได้แต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้ได้หรือไม่ได้นะเขามีโทรศัพท์โทรคุยได้โทรบอกถ้ามีปริพจน์ก็แจ้งแต่เขาปกติเขาให้เห็นตัวแต่ก่อนมันไม่มีโทรศัพท์เนาะหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยตัดสรู้ไม่รู้อนาคตเนาะไปบัญญัติวินัยในอนาคตการหากมีโทรศัพท์ก็สามารถโทรกลับได้ท่านไม่ได้บัญญัติไม่รู้ล่วงหน้าลองดูนะคิดดูแต่ว่าเอาปัจจุบันนี่แหละดีที่สุดอนาคตก็ช่างมันนะขยันทำคิดว่ามันจะเอื้อเฟื้อความเป็นไปได้อยู่แต่ระยะนี้เผื่อจะถึงเดือนกันยาก็มีคอร์สหลายคอร์สอยู่เอาเตรียมตัวนะพร้อมแล้วกลา